ใหม่เป็นนักศึกษาฝึกงานของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งได้มาเริ่มฝึกงานในตำแหน่งประชาสัมพันธ์ของโรงพยาบาลซึ่งการทำงานที่โรงพยาบาลแห่งนี้ทางหัวหน้าแผนกได้บอกว่าจะต้องมีการสลับกันเข้าเวรในตอนกลางคืนเนื่องจากเธอเป็นพนักงานใหม่เธอจึงคิดว่ายังไงก็คงไม่ต้องอยู่เวรมากนักเพราะรุ่นพี่ที่เคยฝึกงานมาก่อนบ่นให้ฟังอยู่บ่อยครั้งว่าเด็กใหม่ๆจะไม่ค่อยได้อยู่เวรกลางคืนแต่เมื่อเธอเห็นตารางงานแล้วกลับกลายเป็นว่าเธอต้องเข้าเวรกลางคืนมากกว่าทุกคนในแผนกหลังจากเลิกงานใหม่ได้เดินออกมาทางด้านหน้าโรงพยาบาลซึ่งก็ได้พบกับรปภ.ที่เดินเข้ามาทักทายและทำความรู้จักกับเธอหลังจากที่รปภ.ได้รู้ว่าเธอเป็นพนักงานฝึกงานคนใหม่และต้องเข้าเวรกลางคืนด้วยแล้วรปภ.คนนั้นก็ได้แนะนำให้เธอนำของดีติดตัวมาด้วยเพราะที่นี่ขึ้นชื่อว่าผีดุเมื่อได้ยินดังนั้นใหม่ก็มีอาการตกใจกับคำพูดของรปภ.เพราะใหม่เป็นคนกลัวผีอยู่แล้วเป็นทุนเดิมแต่ใหม่ก็ได้พยายามมองโลกในแง่ดีคิดว่ารปภ.คงหยอกเธอเล่นเพราะเห็นว่าเธอเป็นพนักงานเข้าใหม่ในคืนแรกของการอยู่เวรกลางคืนใหม่นั่งประจำอยู่ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์คนเดียวส่วนรปภ.ก็นั่งอยู่ด้านนอกซึ่งอยู่ห่างออกไปไม่มากนักสายตาของใหม่ก็เลยจับจ้องไปที่ประตูอยู่บ่อยครั้งเพราะบรรยากาศในโรงพยาบาลกลางคืนมันค่อนข้างเงียบและวังเวงทำให้บางครั้งก็คิดอะไรฟุ้งซ่านไปได้ต่างๆนานาช่วงเวลาประมาณกลางดึกในจังหวะที่ใหม่กำลังเคลิ้มเหมือนจะหลับนั้นสายตาก็เหลือบไปที่ประตูเลื่อนเห็นผู้หญิงผมยาวสวมชุดขาวเดินผ่านประตูเข้ามาใหม่คิดว่ามีคนไข้เธอจึงรีบลุกขึ้นเพื่อที่จะไปต้อนรับในช่วงที่ใหม่กำลังลุกขึ้นไปหาผู้หญิงชุดขาวคนนั้นกลับปรากฏว่าหน้าประตูนั้นว่างเปล่าไม่มีใครยืนอยู่เลยสักคนด้วยความสงสัยใหม่จึงเดินออกไปถามรปภ.ว่าผู้หญิงผมยาวที่เดินเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ไปไหนแล้วรปภ.ทำท่างุนงงแล้วก็ตอบกลับมาว่าไม่มีใครเดินเข้ามาจากนั้นรปภ.ก็ยิ้มแล้วพูดขึ้นมาว่าสงสัยจะเจอดีแล้วคำพูดของรปภ.นั้นทำให้ใหม่เริ่มรู้สึกไม่สบายใจเพราะนี่แค่คืนแรกในการเข้าเวรก็เจอเรื่องที่ทำให้ขนลุกได้ขนาดนี้ไม่รู้ว่าคืนต่อๆไปจะต้องเจออะไรอีกบ้างแต่ด้วยความไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่าสิ่งที่เจอนั้นคืออะไรก็เลยพยายามคิดในแง่ดีเพื่อปลอบใจตัวเองว่าอาจจะแค่ตาฝาดในตอนเช้าใหม่ได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคืนนั้นให้พี่ที่เข้ามารับเวรต่อได้ฟังหลังจากได้ฟังเรื่องราวที่ใหม่เล่าแล้วพี่คนนั้นก็ได้ตอบกลับมาด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยว่าดีแล้วที่เจอแค่นั้นเพราะคนอื่นที่เคยเจอนั้นคือเดินหายเข้าไปในกำแพงต่อหน้าต่อตาคำพูดของพี่คนนั้นทำให้ใหม่ยืนอึ้งขนลุกทั้งตัวก่อนที่พี่คนนั้นจะพูดทิ้งท้ายไว้ว่าที่นี่เป็นโรงพยาบาลเจอเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกซึ่งจะต้องเจอเป็นปกติอยู่แล้วไม่เกิดความกังวลกับคำพูดของรุ่นพี่คนนั้นมากเริ่มเกิดความกลัวที่จะต้องมาอยู่เวรในวันต่อไปแต่ใหม่ก็ได้แต่ภาวนาขอให้ตัวเองโชคดีและอย่าเจอกับเรื่องราวอะไรเหล่านั้นกับตัวเองเวลาผ่านไปประมาณ2 เดือนใหม่เริ่มชินที่จะต้องอยู่เวรกลางคืนคนเดียวและประตูเปิดปิดเองที่เจอนั้นก็ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวมากจนทำให้รู้สึกว่าทำงานไม่ได้กระทั่งวันหนึ่งใหม่ก็เข้ามาอยู่เวรดึกตามปกติจนเวลาผ่านเลยมาถึงช่วงหลังเที่ยงคืนด้วยความเมื่อยล้าและง่วงใหม่ได้เผลองีบหลับด้วยความอ่อนเพลียแต่เมื่องีบหลับไปแค่ครู่หนึ่งก็ต้องตื่นขึ้นเพราะได้ยินเสียงเหมือนกับคนกำลังเข็นอะไรบางอย่าง
ผ่านทางด้านข้างเคาน์เตอร์ที่ใหม่ประจำอยู่ใหม่มองหาที่มาของเสียงด้วยความสงสัยและเหลือบไปเห็นคนไข้ผู้หญิงผมยาวปิดหน้าปิดตากำลังเคลื่อนรถเข็นของตัวเองไปตามทางใหม่ก็รู้สึกสงสัยว่าทำไมไม่มีญาติหรือพยาบาลคอยตามมาดูแลผู้หญิงคนนั้นเลยด้วยความเป็นห่วงว่าคนไข้จะได้รับอันตรายใหม่จึงรีบตามไปดูคนไข้คนนั้นด้วยตัวเองแต่พอใหม่ลุกออกจากเคาน์เตอร์ไปก็กลับไม่เจอคนไข้คนนั้นแล้วใหม่ยืนมองหาอยู่อีกครู่หนึ่งก็ได้ยินเสียงรถเข็นของโรงพยาบาลดังแว่วๆขึ้นมาอีกครั้งใหม่ได้เดินตามเสียงนั้นไปจึงได้พบกับคนไข้หญิงคนนั้นที่กำลังมุ่งหน้าไปที่ลิฟต์ใหม่จึงเดินเข้าไปถามคนไข้คนนั้นว่ามีอะไรให้ช่วยไหมคนไข้คนนั้นกลับก้มหน้าลงและตอบกลับด้วยเสียงแผ่วเบาว่าให้พาเธอไปส่งที่ห้องแต่รอบๆบริเวณนั้นไม่มีใครอยู่เลยทำให้ใหม่ต้องไปส่งคนไข้คนนั้นที่ห้องด้วยตัวเองระหว่างที่ใหม่และคนไข้กำลังขึ้นลิฟต์ใหม่ได้กลิ่นควันธูปแรงมากแรงขนาดที่ทำให้ใหม่จามติดกันหลายครั้งเมื่อประตูลิฟต์เปิดออกใหม่ได้พาคนไข้ไปที่ห้องพักพยาบาลประจำชั้นนั้นเพื่อที่จะให้พยาบาลดูแลคนไข้ต่อแต่ในห้องพักนั้นกลับไม่มีใครอยู่เลยใหม่จึงพาคนไข้ไปส่งถึงห้องด้วยตัวเองพอถึงห้องใหม่ก็ได้กลิ่นควันธูปลอยออกมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้เป็นกลิ่นที่แรงมากๆใหม่ไม่ได้คิดอะไรจึงพาคนไข้เข้าไปยังเตียงนอนพร้อมกับถามคนไข้ด้วยความสงสัยว่าทำไมไม่มีใครมาดูแลคนไข้คนนั้นตอบกลับมาว่าพวกเขากลับไปบ้านกันหมดแล้วแต่ไม่มีใครพาเธอกลับบ้านด้วยเลยจากนั้นเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นดังขึ้นเป็นเสียงร้องไห้ที่หลอนมากที่สุดเท่าที่ใหม่เคยได้ยินมาบวกกับบรรยากาศที่วังเวงทำให้ใหม่ขนลุกไปทั้งตัวในขณะที่ใหม่กำลังตกใจและหลอนกับเสียงร้องไห้นั้นคนไข้ได้พลิกตัวหันหน้ามาหาใหม่พร้อมกับพูดเบาๆว่าช่วยบอกให้ญาติของตนมารับกลับบ้านทีและทันทีที่คนไข้พูดจบไฟในห้องก็ดับลงในขณะที่ตกใจอยู่นั้นใหม่ได้ยินเสียงเหมือนมีคนกระซิบเบาๆข้างๆหูว่าอยากกลับบ้านหลังจากเสียงนั้นพูดจบไฟในห้องก็สว่างขึ้นใหม่รู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลบางอย่างขึ้นมาพอใหม่มองไปที่คนไข้ก็ได้เห็นร่างกายของคนไข้จากที่เป็นคนปกติกลายเป็นผิวแห้งคล้ำเหลือเพียงหนังหุ้มกระดูกดวงตากลวงโบนอนอ้าปากอยู่บนเตียงนอนคนไข้ใหม่ตกใจวิ่งหนีออกจากห้องแต่ไม่ว่าจะวิ่งหนีไปทางไหนเสียงรถเข็นคนไข้ก็ยังดังเหมือนตามใหม่ไปด้วยทุกที่จนใหม่วิ่งมาถึงทางเดินอีกฝั่งหนึ่งของตึกเสียงของรถเข็นที่ใหม่ได้ยินนั้นก็เงียบลงไปใหม่คิดว่าตัวเองปลอดภัยแล้วแต่อยู่ๆก็มีเสียงรถเข็นดังขึ้นมาจากทางเดินข้างหน้าใหม่อีกครั้งใหม่ยืนมองไปตามเสียงนั้นก็ปรากฏว่าเป็นรถเข็นเปล่าๆที่ไม่มีคนไข้กำลังเคลื่อนเข้ามาหาใหม่รวบรวมความกล้าแล้ววิ่งไปอีกทางจนเจอห้องพักพยาบาลอีกห้องหนึ่งพยาบาลที่อยู่ในห้องนั้นเห็นใหม่วิ่งหน้าตาตื่นมาก็รีบเรียกใหม่ให้เข้าไปหาและสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใหม่ตกใจจนพูดไม่รู้เรื่องและใช้เวลาอยู่นานกว่าจะรวบรวมสติและเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้พยาบาลฟังหลังจากที่พยาบาลได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็ได้บอกกับใหม่ว่าคนไข้ห้องนั้นได้ตายไป3 วันแล้วพร้อมกับพูดลอยๆไปว่ากำลังให้ญาติมาทำพิธีเชิญวิญญาณกลับบ้านอย่ามารบกวนกันอีกเลยเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำเอาใหม่ไปทำงานไม่ได้อยู่เป็นอาทิตย์และก็ได้คำตอบว่าทำไมใหม่ถึงได้อยู่เวรกลางคืนบ่อยๆสาเหตุเป็นเพราะไม่มีใครอยากอยู่เวรกลางคืนนั่นเองและทุกๆคนต่างพูดกันถึงเรื่องราวของใหม่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวที่สุดเพราะส่วนใหญ่จะเจอแค่เดินผ่านมาหรือแค่ปรากฏตัวให้เห็นเท่านั้น